วัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์นะคะและก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้เรื่องอาหารของสัตว์วันนี้คุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะนิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าขนมปังแสนอร่อยของแม่ไก่สีแดงถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะสีฟ้าแสนสวยหลังนี้คือบ้านของแม่ไก่สีแดงคุณหมูอูดอีทคุณแมวเหมียวและคุณเป็ดก้าบก้าบทั้งสี่มีนิสัยแตกต่างกันมากคุณหมูอูดอีทชอบกินและนอนอุตุทั้งวันคุณแมวเหมียวชอบเดินกรีดกรายไปมาหรือไม่ก็นั่งเสริมสวยอยู่หน้ากระจกส่วนคุณเป็ดก้าบก้าบชอบเดินบ่นเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปทั่วเรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณเป็ดก้าบก้าบพอใจได้เลยมีเพียงแม่ไก่สีแดงเท่านั้นที่ขยันขันแข็งเธอทำงานบ้านทุกอย่างทั้งปัดกวาดเช็ดถูซักผ้าและทำสวนวันหนึ่งนกพิราบกุ๊กกรูนำเมล็ดข้าวสาลีมามอบให้แม่ไก่สีแดง1 ถุงเพื่อเป็นการตอบแทนที่แม่ไก่สีแดงเก็บดอกไม้สวยๆไปฝากอยู่เป็นประจำขอบคุณมากนะจ๊ะกุ๊กกรูแม่ไก่สีแดงกล่าวพรางคิดว่าเธอจะนำเอาเมล็ดข้าวถุงนี้ไปทำอะไรดีนะถ้าเธอนำมาทำอาหารก็คงจะได้อาหารจานเล็กๆไม่พอแบ่งให้เพื่อนๆทั้ง3แน่ๆหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเธอก็คิดขึ้นได้แม่ไก่แดงนำเมล็ดข้าวสาลีไปหว่านบนพื้นที่ว่างซึ่งอยู่ติดกับสวนของเธอแม่ไก่แดงมันดูแลรดน้ำแปลงข้าวสาลีทุกวันในไม่ช้าต้นข้าวสาลีสีเขียวสดก็โผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานข้าวสาลีก็ออกรวงสีเหลืองอร่ามแม่ไก่แดงจึงชวนคุณหมูอูดอีทคุณแมวเหมียวและคุณเป็ดก้าบก้าบให้มาช่วยกันเก็บเมล็ดข้าวสาลีเพื่อนำไปทำขนมปังแต่คุณหมูอูดอีทบอกว่าโอ้ยฉันเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆถ้าไปเก็บเมล็ดข้าวสาลีตอนนี้ฉันต้องจุกแน่ๆเลยคุณแมวเหมียวบอกว่าฉันก็เพิ่งจะแปรงขนเสร็จสักครู่นี้เองถ้าไปเก็บเมล็ดข้าวสาลีตอนนี้ขนก็พันกันยุ่งหมดนะสิส่วนคุณเป็ดก้าบก้าบบอกว่าวันนี้ฉันรู้สึกไม่สบายหนาวสั่นไปทั้งตัวขอโทษด้วยนะแม่ไก่แดงฉันคงช่วยเธอไม่ไหวหรอกดังนั้นแม่ไก่แดงจึงต้องเก็บเมล็ดข้าวสาลีเพียงลำพังเธอเก็บข้าวสาลีอย่างตั้งใจจนได้เมล็ดข้าวมากระบุงโตจากนั้นก็ชวนเพื่อนๆให้มาช่วยโม่แป้งแต่คุณหมูอูดอีทบอกว่าอุ้ยฉันกำลังหิวมากเลยถ้าช่วยเธอโม่แป้งตอนนี้ฉันต้องเป็นลมเพราะความหิวแน่ๆเชียวคุณแมวเหมียวบอกว่าฉันก็เพิ่งเลียขนมาใหม่ๆถ้าช่วยเธอตอนนี้แป้งก็ติดขนฉันหมดนะสิส่วนคุณเป็ดก้าบก้าบบอกว่าฉันปวดท้องจังเลยขอโทษด้วยนะแม่ไก่แดงฉันคงช่วยเธอไม่ไหวหรอกแม่ไก่แดงจึงโม่แป้งเพียงตัวเดียวเมื่อได้แป้งสาลีกะละมังใหญ่แม่ไก่แดงก็นำไปผสมกับน้ำตาลยีสต์เนยและนมจากนั้นก็ชวนเพื่อนทั้ง3ให้มาช่วยกันนวดแป้งแต่คุณหมูอูดอีทบอกว่าอุ้ยฉันง่วงนอนเหลือเกินถ้าช่วยเธอนวดแป้งตอนนี้ฉันต้องหลับแน่ๆคุณแมวเหมียวบอกว่าฉันก็คงช่วยไม่ได้เหมือนกันเพราะถึงเวลาที่ฉันต้องแปรงขนอีกแล้วล่ะส่วนคุณเป็ดก้าบก้าบบอกว่าฉันรู้สึกแสบตามากเลยขอโทษด้วยนะแม่ไก่แดงฉันคงช่วยเธอไม่ไหวหรอกแม่ไก่แดงจึงนวดแป้งเพียงตัวเดียวเธอนวดแป้งแล้วปั้นเป็นรูปดอกไม้ดวงดาวและหัวใจจากนั้นก็นำไปอบจนส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งบ้านกลิ่นอะไรน่ะหอมจังเลยคุณหมูอูดอีทคุณแมวเหมียวและคุณเป็ดก้าบก้าบเดินทำจมูกฟุดฟิตเข้ามาในครัวกลิ่นขนมปังนะจ๊ะแม่ไก่แดงตอบแล้วพูดต่อไปว่าแต่ฉันคงให้พวกเธอกินไม่ได้หรอกนะ
เพราะเวลาที่ฉันชวนพวกเธอเก็บเมล็ดข้าวสาลีโม่แป้งและนวดแป้งไม่มีใครมาช่วยฉันเลยดังนั้นฉันจะกินขนมปังพวกนี้ให้หมดเกลี้ยงเลยล่ะแล้วแม่ไก่แดงก็ยกขนมปังหอมๆออกมาจากเตาอบจากนั้นแม่ไก่แดงก็นั่งกินขนมปังแสนอร่อยอย่างมีความสุขในขณะที่คุณหมูอูดอีทคุณแมวเหมียวและคุณเป็ดก้าบก้าบได้แต่นั่งมองตาละห้อยเพราะความอยากกินคุณหมูอูดอีทคุณแมวเหมียวและคุณเป็ดก้าบก้าบตั้งใจว่าคราวหน้าหากแม่ไก่แดงขอให้ช่วยงานต่างๆพวกตนก็จะยินดีช่วยอย่างเต็มที่เลยล่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของเราในนิทานนะคะก็พูดถึงเรื่องอาหารของแม่ไก่สีแดงไปแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์ชนิดอื่นๆกินอะไรเป็นอาหารบ้างคะต่อไปคุณครูก็มีเกมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยทายชื่ออาหารของสัตว์อาหารของวัวคืออะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะอาหารของวัวก็คือหญ้านั่นเองอาหารของลิงคืออะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะอาหารของลิงก็คือกล้วยนั่นเองอาหารของเต่าคืออะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะอาหารของเต่าคือผักบุ้งนั่นเองอาหารของช้างคืออะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะอาหารของช้างคืออ้อยนั่นเองอาหารของกระต่ายคืออะไรเอ่ยถูกต้องแล้วค่ะอาหารของกระต่ายคือแครอทนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทายถูกกันบ้างไหมเอ่ยและนี่นะคะก็คืออาหารของสัตว์ชนิดต่างๆที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะแต่จริงๆแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใบงานของเราในวันนี้นะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับลายของสัตว์ให้ถูกต้องและระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ